วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมร้านกาแฟที่มีชื่อในจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็เป็นโรงคั่วกาแฟด้วยนะครับจะมองเห็นนั่นโรงคั่วกาแฟนะครับแล้วก็มีหลายกาแฟเนี่ยเมล็ดกาแฟหลากหลายชนิดด้วยกันนะครับอันนี้คือเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านนะฮะชื่อร้านชื่อว่า Order and Chaos ครับ Order and Chaos นะครับ Order ก็สั่งมาครับสั่งมาเสร็จแล้วก็ Chaos ก็คือวุ่นวายไปเลยนะครับ กินแล้วก็แบบมันก็กระฉับกระเฉงนะฮะทำนู่นทำนี่เรามาดูนะครับว่ามีเม็ดกาแฟอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นนี่นะครับเป็นอันนี้คั่วเองนะครับตามออเดอร์ของลูกค้าด้วยลูกค้าออเดอร์ว่าอยากได้เมล็ดกาแฟแบบไหนเนี่ยทางร้านก็จะคั่วให้มีเคนยานะครับมีเอลซัลวาดอร์นะครับแล้วก็มีโคลัมเบียนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยครับวันนี้ผมก็มานี่ลูกค้ากิตติประศักดิ์นะครับท่านก็มากินอันนี้เป็นลาเต้เป็นกาแฟหลักครับเป็นกาแฟสูตรแต่เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ากาแฟดริปที่นี่เป็นยังไงนะครับซึ่งสำหรับเม็ดกาแฟสำหรับกาแฟดริปวันนี้นะครับเจ้าของร้านเนี่ยครับก็แนะนำครับว่าเป็นเมล็ดของอูกันดาออร์แกนิกนะครับซึ่งมันจะให้รสชาติหวานนะฮะหวานแล้วก็เป็นmassive process นะครับสำหรับเม็ดอันนี้เดี๋ยวจะได้ชิมกันว่ากาแฟดริปของร้านนี้ Order and Chaos จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะให้ภาพนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาชมร้านกาแฟที่มีชื่อที่สุดแล้วก็เป็นร้านกาแฟที่ในรุ่นใหม่ๆนะครับที่เรียกว่าพวกคนหนุ่มคนสาวเนี่ยก็จะชอบมาที่ร้านนี้มากเลยนะครับวันนี้โชคดีครับที่ผมมาเนี่ยเป็นจังหวะที่ร้านว่างพอดีที่เจ้าของร้านเนี่ยจะนั่งสนทนากับผมได้แล้วก็ทำกาแฟดริปให้ผมได้อย่างบรรจงปราณีตนะครับเรามาดูกันครับใกล้ๆนะครับก็คือวิธีการดริปกาแฟก็อธิบายให้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะอันนี้เป็นถ้วยดริปประเภทอันนี้เขาเรียกว่า V60 ครับ ครับ ที่ชื่อ V60 เพราะว่าตัวเชฟของมันเป็นตัว V นะ แล้วก็มันทำองศาที่ 60 องศาครับ เดี๋ยวเราจะร่มกาแฟก่อนนะครับผมอยากให้ความรู้อย่างนี้นะครับว่าตัวถ้วยที่จะดริปกาแฟเนี่ยมันจะมีรูปร่างหลายแบบด้วยกันนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นV shape ครับตามวัสดุตามลักษณะครับอันนี้เป็นแบอับนนี้ Lily Dipper ครับเป็นแบบตูดแบนอันนี้เป็นมีรูเล็กรอบใช่ครับ นะฮะ อันนี้ก็จะให้เรื่องบอดี้กับความหวานครับ ความหวานกับบอดี้ถ้าเป็นตัวนี้สำหรับอันนี้เป็นแบบเดียวกันถ้าสูตรตัดแต่ด้วยวัสดุที่เป็นโลหะโลหะมันจะนำความร้อนได้ดีกว่าจะได้เรื่องบอดี้มากกว่าสำหรับตัวนี้เป็นพลาสติกครับตัวนี้ชื่อ Clever Dipper ครับคือมันเป็นแบบแช่แล้วก็พอเราจะเสิร์ฟเนี่ยเราก็จะวางลงถ้วยน้ำก็จะไหลออกมาครับตัวนี้ก็จะให้รสชาติกาแฟแบบไหนถ้าพูดถึงมาครบครับมาครบบาลานซ์แบบน้ำไหลผ่านก็คือจบใช่นะเพราะว่ามันแช่ครับมันเป็นรูปแบบการสกัดแบบแช่อันนี้เราจะทำแบบ pour over ก็คือสกัดแบบให้มันลงมาเลยโอเคสำหรับการที่ลูกค้าที่จะมาดื่มกาแฟแบบประเภทดริปเนี่ยนะฮะผมต้องขอแนะนำว่าอย่ารีบนะครับต้องใจเย็นนะครับเพราะเราก็ต้องซึมซาบบรรยากาศของการทำดริปกาแฟซึ่ง
อมักจะเรียกกันว่าสโลบาร์ก็คือเป็นบาร์ที่คุณไม่ต้องรีบนะฮะมันไม่ใช่เอสเปรสโซ่ซึ่งเอสเปรสแปลว่าเร่งรีบนะฮะนั่นเป็นวัฒนธรรมการกินเอสเปรสโซ่ของยุโรปตอนเช้ามานะครับ เช้ามาเนี่ยคนยุโรปนะครับในย่านนั้นนะครับในอิตาลีก็จะเหมือนกับว่าทุกเช้าเนี่ยฮะก่อนไปทำงาน ก็จะเดินแวะเข้าไปในร้านแล้วก็สั่งเอสเปรสโซ่1 ช็อตนะครับแล้วก็ดื่มอย่างรวดเร็วแล้วเสร็จแล้วก็ออกจากร้านไป แต่นี่ก็เป็นความนิยมอันใหม่นะครับดริปกาแฟเนี่ยก็ตอนหลังๆมาเนี่ยเป็นที่นิยมมากนะครับก็จะได้รสชาติของเมล็ดกาแฟหรือกลิ่นของกาแฟเนี่ยหลากหลายเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมแบบเชอร์รี่นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็คล้ายๆกับการจิบน้ำชาหลายๆแบบนะฮะอันนี้ก็ได้เม็ดบดมาเรียบร้อยแล้วครับเชิญนะ ตอนแรกเราก็จะล้างตัวฟิลเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อวอร์มเซิร์ฟเวอร์ได้วอร์มดริปเปอร์วอร์มเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ล้างกลิ่นกระดาษด้วยครับ เหมือนทำชาเลยนะ เพราะว่าเรื่องอุณหภูมิมีผลต่อการสกัดกาแฟครับ เราจะไม่ทำดริปกาแฟในขณะที่น้ำเดือดใช่ไหมฮะ ครับก็มันจะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมครับ เราต้องหาอุณหภูมิที่เหมาะสมของแต่ละตัว ด้วยระดับการคั่วด้วย ถ้าคั่วอ่อนเราก็ต้องสกัดมันมากกว่าคั่วเข้มมันเปราะบางของมันมีความไหม้มีอะไรเราสกัดมันน้อยลง เพื่อความละมุนเพื่อความเอาความหวานความช็อกโกแลต แค่กลิ่นมาก่อนเลยนะครับกลิ่นของกาแฟนี่มาขนาดยังไม่ได้มีน้ำร้อนใส่เข้าไปที่กลิ่นก็มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเช็คที่อุณหภูมิ 91 องศานะครับ เพื่อดึงความหวานของมันออกมา เดี๋ยวรอน้ำต้มสักครู่นะครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็ชื่นชมกับบรรยากาศของร้านนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นสไตล์ล็อกนะฮะเป็นสไตล์ล็อกใช่ไหมฮะ เป็นโรงคั่วเลยฮะ เป็นโรงคั่วเป็น เสร็จก็คือเป็นโรงคั่วกาแฟ คั่วเป็นเหมือนโรงคั่วก็คือเป็นแฟคทอรี่นะครับเป็นแฟคทอรี่บิลดิ้งแล้วก็จะมีสภาพแบบนี้นะครับเหมือนโรงคั่วนะครับ จะลงน้ำแล้วนะครับ ช่วงแรกของการลงน้ำเรียกว่าช่วง blooming ครับ คือจากกาแฟที่เป็นของแห้งเนี่ย ก็จะเปิดหน้า พร้อมให้สกัดของที่อยู่ข้างในออกมาครับใช่ของที่อยู่ข้างในก็จะมีพวกกรด พวกน้ำตาล สิ่งไขมันต่างๆนะครับ ใช่ เราก็จะรอให้มันแก๊สคายออกมา พร้อมในการสกัดต่อ ครับพร้อมที่จะดึงเอารสชาติของกาแฟออกมานะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สองนะโอ้นี่มีครีมม่าด้วยนะไม่น่าเชื่อ เสียงน้ำกาแฟที่มันหยดลงไปในภาชนะเนี่ยมันเป็นเสียงที่น่าฟังมากนะครับ แล้วก็กลิ่นที่โชยมาเนี่ยมันชวนให้หลงไหลในกลิ่นของกาแฟ ตัวอูกันดาตัวนี้จะเป็นโทนคาราเมลช็อกโกแลตครับ มีความหวาน แล้วก็มีความครีมมี่ อ๋อ นี่ไงครีมมี่บนนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มีกลิ่นช็อกโกแลตออกมาด้วย ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเจ้าของร้านของเรานะครับ ร้าน Order and Chaos นะครับ ในวันนี้ที่ได้กรุณาให้เราได้นำกาแฟดีๆมาให้เราทานนะครับ แล้วก็ได้สาธิตวิธีการดริปกาแฟให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ
สนใจในกิจการกาแฟหรือว่าร้านกาแฟหรูๆร้านกาแฟดีๆร้านกาแฟเปิดใหม่สไตล์แปลกๆนะครับเรานะครับก็จะพาท่านผู้ชมไปหลายๆร้านด้วยกันสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีแล้วก็ถ้าหากว่าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กันต่อไปครับแล้วติดตามเราในภาพยนตร์ตอนต่อไปครับสวัสดีครับ